พายุไม่ได้พัดเข้ามาเพื่อทำร้ายเราเสมอไปบางครั้งพายุก็เข้ามาเพื่อพัดพาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตเราพัดความยึดติดพัดความผิดหวังพัดคนที่ไม่จริงใจออกไปจากเส้นทางชีวิตในวันที่เรากำลังเผชิญกับปัญหาเราอาจคิดว่ามันคือเรื่องร้ายที่สุดแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะเข้าใจว่าบางเหตุการณ์ที่เคยทำให้เราร้องไห้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆในชีวิตจงเชื่อว่าทุกพายุที่ผ่านเข้ามาไม่ได้มาเพื่อทำลายเราแต่มาเพื่อเปลี่ยนทิศทางชีวิตให้เราเติบโตและไปพบกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสาธุครับ